สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจเนนชาแนลเหมือนเดิมนะครับพอกับผมเจ๊กี้นะครับมื้อนี้ผมมีแหล่งท่องเที่ยวของชลบุรีนะครับอ่ามาพรีเซนต์ให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งกันนะครับเพื่อพี่น้องสนใจไปเที่ยวกันนะครับมื้อนี้ก็คือแบบมีโอกาสไปเกาะลอยนะครับเกาะลอยแล้วก็ได้ถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวรับชมรับฟังตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ